นี่ครับนอนฟุ้งฟิ้งนอนเน่าฟุ้งฟิ้งลองดูครับลองดูก็ไม่ได้เด็กฝนโดนนะไม่สู้เลยเว้ยมาตื้อๆยังไม่สู้เลยตอcậu cứ bún vàoนั้นcậu túc keสวยๆครับตอนนี้เต็มคำนี่ครับเต็มคำนอนเข้าอยู่ในปากเลยเกาตุ๊กแกกัดเต็มคำเลยอ่ะกินเร็วจังนกเยอะนั่นโดนครับโดนแล้วครับน่าจะเป็นปลาเขานี่ไหนโอ้ไม่ใช่เขาไม่ใช่ข้างดำตัวเขาครับอย่างนั้นนะกัดนอนฟุ้งฟิ้งนอนเน่าฟุ้งฟิ้งครับใส่นี้เก็บได้ลุดทำมากัดยุงครับสองแคมครับหน้าดินครับกินหน้าดินกินเนื้อหมึกเอ๊ะกระตุ้งนี่กระตุ้งก็ได้